ฝันดีนะคนดื้ออย่าดื้อกับหมอนไปนั้นไม่ใช่ฝันดีนะคนดื้อรีบนอนซะนะอย่าดื้อกับหมอนไปนั้นที่เธอฝัน คำนี้ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะที่เธอใช้ฝันยามหนุนเก่งมาก เก่งมาก แล้วนี่ไม่มีแรงหรอกเหรอ ไม่มีหรืออยากมี อ๋อโอเค ฮะ ใช่แค่นี้เลยฮะ Your eyes